สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะสร้างกางเกงคนอ้วนแบบเบื้องต้นนะคะมาดูวิธีสร้างกางเกงของคนอ้วนกันนะคะจะแตกต่างจากกางเกงคนไซส์ปกติทั่วไปนะคะก็คือในส่วนของการยื่นเป้านะตัวนี้นะคะเอวอยู่ที่40นิ้วสะโพกและหน้าท้องเท่ากันก็คือ50นิ้ว ในส่วนของเป้าจะอยู่ที่29นิ้วนะคะ ตัวนี้เราวัดความยาวของกางเกงและเป้าใต้ขอบนะคะวัดความยาวของกางเกงและเป้าใต้ขอบสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่วัดกางเกงรวมขอบมาตัวนี้ก็จะพาสร้างเป้าใต้ขอบนะคะให้เพื่อนๆหักขอบออกไปด้วยในการหักขอบของเป้ากางเกงที่เราวัดเป้าใต้ขอบวัดเป้ารวมขอบมานะคะสมมุติว่าเราจะทำขอบ1นิ้วถูกต้องไหมคะเราจะทำขอบ1นิ้วฉะนั้นเราจะต้องหักขอบ2เท่าของความใหญ่ของขอบเพราะว่ากางเกงเราจะมีขอบหน้าและขอบหลังขอบหน้า1นิ้วขอบหลังก็1นิ้วรวมกันเป็น2นิ้วฉะนั้นเวลาเราหักเป้าเวลาเราจะสร้างเราจะหักทั้งหมดคือ2นิ้ว2นิ้วคือ2เท่านะคะ1นิ้ว2หน้าและหลังก็คือ2นิ้วนะคะก็คือจะหักขอบออกไปอยู่ที่2นิ้วในกรณีวัดเป้ารวมขอบมานะคะในส่วนของความยาวของกางเกงเวลาเราจะหักขอบเราจะหักอยู่ที่1เท่าก็คือ1นิ้วความยาวและเอวเข่าหักออก1เท่าสำหรับความใหญ่ของขอบกางเกงนะคะไปต่อนะในการสร้างกางเกงนะคะตัวนี้จะเป็นเบสิกเป็นเบื้องต้นก่อนในการบวกของสะโพกจะบวกอยู่ที่1นิ้วจะบวกเฉพาะด้านหลังก็คือชิ้นหลังนะเราจะบวกเฉพาะชิ้นหลังก่อนนะคะเราหาร4ก่อนแล้วจดเอาไว้เวลาเราไปสร้างชิ้นหลังเราค่อยบวกไปนะคะนะหาร4นะท้องสะโพกหาร4ไว้ก่อนแล้วจดตัวเลขเอาไว้เอวหาร4จดตัวเลขเอาไว้ในการสร้างกางเกงของแต่ละทรงนะคะการบวกสะโพกมันขึ้นอยู่กับทรงของกางเกงทรงนั้นๆแต่ตัวนี้จะเป็นเบสิกพื้นฐานการสร้างนะคะก้อยถึงบวกเฉพาะชิ้นหลังก็คือ1นิ้วนะคะไปต่อนะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆขาวัดจากริมกระดาษขวามือเราวัดลงมา2นิ้วครึ่งพอประมาณนะคะพอประมาณติ๊กนะคะเพื่อนติ๊กค่ะขีดเส้นค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวจากหน้าตัวเรานะคะจากหน้าตัวเราริมกระดาษหน้าตัวเราวัดออกไป5นิ้วนะคะวัดออกไป5นิ้วติ๊กวัดออกไป5นิ้วตลอดกระดาษเลยนะตลอดสุดความยาวของกระดาษเลยนะคะวัดลงไปเลยเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นกลางหน้ากลางหลังหรือเส้นกลางเป้าหน้ากลางเป้าหลังนะคะต่อมาเราจะมาหาความยาวของกางเกงและยาวเข่านะความยาวของกางเกงวัดจากใต้เอวลงมาเท่ากับความยาวของกางเกงนะคะติ๊กตัวนี้ก็ใช้สูตรกระดาษนะความยาวเข่าที่เราวัดมาได้เท่าไหร่เราวัดไว้เลยจดไว้เลยนะคะนี่คือเข่าของเรานะคะความยาวเข่านะคะติ๊กความยาวเข่าและความยาวของกางเกงวัดใต้ขอบนะคะถ้าเราวัดรวมขอบมาอย่าลืมหักออกนะคะคือหัก1เท่าขีดเป็นเส้นเข่านะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นเอวเส้นเข่าความยาวของกางเกงนะต่อมาเราจะมาหาเป้าในการหาเป้าของคนอ้วนจะแตกต่างจากคนไซส์ปกติคือการหาเป้าและยื่นเป้านะคะเรานำเป้าของเรานะคะที่เราวัดได้ใต้ขอบนะตัวนี้กางเกง29นิ้วใต้ขอบเป้านะคะเราหาร2นะคะเพื่อนๆคะเป้า29นิ้วหาร2ใต้ขอบนะคะตัวนี้ช้านิดนึงนะคะก็จะอธิบายให้ละเอียดเลยนะค่อยๆดูนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนที่ไม่มีโอกาสไปเรียนรู้ตามโรงเรียนตามสถานที่ต่างๆนะจะได้นำไปต่อยอดได้หาร2ค่ะเป้าหาร2นะคะได้เท่าไหร่นะคะหาร2แล้ววัดจากเส้นเอวลงมานะคะเพื่อนคะวัดจากเส้นเอวลงมาแล้วติ๊กเลยนี่คือเป้าเราหาร2แต่ยังไม่ต้องใช้นะคะยังไม่ต้องใช้วัดย้อนขึ้นมาหาเส้นเอวของเราขวามือวัดย้อนขึ้นมาในส่วนของคนอ้วนนะคะคนอ้วนวัดขึ้นมา6นิ้วค่ะจะแตกต่างจากคนไซส์ปกตินะคะวัดขึ้นมา6นิ้วติ๊กค่ะ
6 นิ้วเราก็แบ่งครึ่งก็คือหาร2ติ๊กนะคะไอจุดที่เราหาร2ตอนแรกไม่เอานะเป้าตรงนี้เราไม่ใช้เราจะใช้เส้นนี้นะคะจากเส้นที่เราหาร2จาก6 นิ้วจุดนี้นะคะตีเส้นตรงออกไปมาด้านหน้าเราแล้วตีออกไปนะเส้นฉากนะอย่าให้บิดนะคะเพื่อนขาตีเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าจริงเส้นเป้าลึกเป้าจริงเส้นที่เราวัดขึ้นมาตรงนี้ที่เราหาร2นะจากจุดเป้าที่เราหาร2ตรงนี้เนาะจากเส้นเอวหารเป้าหาร2ได้จุดนี้ไม่ใช้นะคะตัวนี้เป็นตัวนำเฉยๆนะวัดขึ้นมา6 นิ้วนะคะตรงนี้6 นิ้วเราหาร2ขีดเส้นเป็นเส้นเป้าลึกและเส้นเป้าจริงเส้น3 นิ้วตรงนี้ที่เราหาร2ออกไปเป็นเส้นสะโพกตีออกไปนะคะเส้นนี้เป็นเส้นสะโพกนะคะไม่งงนะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะอันนี้เขียนไว้เลยว่าเส้นเป้านะคะเส้นเป้าเส้นสะโพกนะคะตัวนี้เส้นสะโพกต่อมาเส้นหน้าท้องนะคะให้เราวัดขึ้นมา4 นิ้วถึง5 นิ้วได้นะคะก็คือง่ายๆก็จากเส้นเอวเราก็หาร2เลยก็คือจบนะนี่ค่ะจากเส้นเอวและเส้นสะโพกเราก็หาร2เลยก็คือขีดเอาไว้คร่าวๆมันก็จะอยู่ประมาณ4 นิ้ว5 นิ้วประมาณนี้นะคะเพื่อนคะนี่คือเส้นหน้าท้องขีดเอาไว้บางๆนะคะขีดเอาไว้บางๆต่อมานะคะเราจะยื่นเป้าหน้าการยื่นเป้าหน้านะคะเพื่อนๆคะการยื่นเป้าหน้าของคนอ้วนวัดจากเส้นกลางหน้าของเราออกมา1 นิ้วกับ3 กระเบียดนะคะเพื่อนๆคะ1 นิ้วกับ3 กระเบียด1 นิ้วกับ3 กระเบียดเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวก็จะบอกเดี๋ยวก็จะเขียนนะรู้สึกว่าพี่อารีเขาก็อธิบายให้ฟังค่อนข้างชัดเจนแล้วนะแต่เพื่อนๆบางท่านอาจจะงงนะคะ1 นิ้วใน1 นิ้วของเราจะมีทั้งหมด4 กระเบียดสมมติว่านี่1 นิ้วนะนี่ค่ะ1 นิ้วอันนี้1 กระเบียดนะคะ1 กระเบียด2 กระเบียดก็คือครึ่งนิ้ว3 กระเบียดนะคะ4 กระเบียดก็เท่ากับ1 นิ้วนะคะใน1 ช่องของไม้บรรทัดเราสายวัดเราอยู่แบบนี้นะคะใน1 กระเบียดจะมีทั้งหมด4 ขีด4 ขีดเล็กๆเพื่อนๆสังเกตในสายวัดหยิบสายวัดขึ้นมาดูเลยค่ะหยิบสายวัดขึ้นมาดูเลยค่ะใน1 กระเบียดจะมีทั้งหมด4 ขีดเนี่ยข้างในจะมีทั้งหมด2นี่ค่ะ2รวมกับข้างๆก็คือ4เนี่ย1 กระเบียดอันนี้คือ1 นิ้วนะคะอันนี้1 กระเบียดเรียก1 กระเบียด2 ขีด2 กระเบียดเท่ากับครึ่งนิ้วนะคะอันนี้คือ3 กระเบียดก็คือ3 ช่องนะคะ1 นิ้วกับ3 กระเบียดก็คือ1 นิ้วกับ3 ช่องนะคะไม่งงนะงงไหม1 นิ้วจะมีทั้งหมด4 กระเบียด1 2 3 4 2 กระเบียดเท่ากับครึ่งนิ้วอันนี้ก้อยไปต่อนะเพื่อนๆหยิบสายวัดขึ้นมาดูเลยนะจะได้เวลาก้อยบอกว่า1 นิ้วกับ3 กระเบียดนี่คือยังไงนะคะ1วัดออกมาจากเส้นกลางหน้าวัดออกมา1 นิ้วกับ3 กระเบียดหรือ3 ช่องใน1 นิ้วนั่นแหละนะคะติ๊กนะคะติ๊กเอาไว้แล้ววัดนะคะจากเส้นที่เรายื่นเป้าหน้าออกมาจากจุดนี้นะคะ1 นิ้วกับ3 กระเบียดต่อมาเราจะมาหาในส่วนของสะโพกหาร4นะคะเพื่อนคะสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่ยังไม่ต้องบวกนะจะไปบวกเฉพาะชิ้นหลังสะโพกหาร4ตัวนี้สะโพก50หาร4ได้ 12.5 วัดจากเส้นกลางหน้าออกไป 12.5 ถึงไหนติ๊กเลยค่ะติ๊กนะคะ 12.5มองเห็นไหมแล้วตีเส้นฉากหาเส้นเป้านะคะใช้มุมของไม้บรรทัดเราวางขนานตรงเส้นสะโพกนะคะนี่มุมของเขาเนี่ยแล้วตีตรงตีฉากนี่ค่ะนี่คือมุมฉากนะแบบนี้หลังจากนั้นจากเส้นสะโพกที่เราตีลงมาหาเส้นเป้านะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร2นะคะเราจะหาเส้นกลางขาเส้นนำเวลาเราไปตัดผ้านะคะเป็นแนวผ้าตามไม่ทำให้กางเกงขาเราบิดเราเบี้ยวจากจุดนี้มาจุดนี้เราก็หาร2เลยนะคะทบสายวัดเลยนี่ค่ะทบสายวัดเลยนี่ค่ะแล้วก็แบ่งครึ่งเลยติ๊กเสร็จนะตีขนานลงไปถึงชายกางเกงและตีขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะคะวัดเลยนี่ค่ะติ๊กนะคะตีเส้นตรงลงไปด้านล่างเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนี้สำคัญนะคะเส้นนี้สำคัญต่อมาเราจะมาโค้งในส่วนของเป้ายื่นหน้านะคะจากมุมฉากตรงนี้วัดขึ้นมาประมาณ1 นิ้วนะคะเพื่อนๆขาจุดต่างนะจุดต่างจะ
ต่างจากกางเกงคนไซส์ปกตินิดหน่อยกางเกงคนอ้วนเขาไซส์ใหญ่อะเนาะตรงนี้มันจะโค้งไม่ค่อยได้ละจะใช้ตรงนี้แทนเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆดูนะตรงนี้โค้งไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าเขาไซส์ใหญ่เราใช้ตรงนี้แทนนะไม้บรรทัดหัวนกแก้วเราจะใช้ได้หลายจุดหลายนี่ค่ะวางจากจุดเส้นสะโพกนะคะเพื่อนๆขาหาเส้นที่เรายื่นเป้าหน้ามาเนี่ยเราค่อยขีดโค้งเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเรียบร้อยในการโค้งเป้ายื่นหน้านะคะต่อมาในส่วนของชิ้นหน้านะคะในส่วนของเอวด้านบนปรับลงมาครึ่งนิ้วค่ะครึ่งนิ้วเราจะใช้เส้นตรงเส้นเดิมเราจะไม่เก็บเข้าเพราะว่าเขาเป็นคนอ้วนมีหน้าท้องนะคะปรับลงครึ่งนิ้วเอวหาร4เอว40หาร4ได้10นิ้ววัดออกไปจากเส้นที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วนะคะเอวหาร4เอว40หาร4ได้10นิ้วติ๊กค่ะวัดเอียงนะวัดเอียงค่ะวัดเอียงค่ะนี่ค่ะบวกเกล็ดไป1นิ้วจะ1นิ้วก็ได้หรือไม่ถึง1นิ้วก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่สัดส่วนของเราไม่จำเป็นนะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วนะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้ในส่วนของหน้าท้องนะคะคนมีหน้าท้องเราจะต้องเช็คหน้าท้องให้เขาด้วยนะคะเส้นหน้าท้องขีดออกไปอันนี้เส้นหน้าท้องหลายเส้นเดี๋ยวก็ขีดลบออกไปนิดนึงนะหน้าท้องกับสะโพกเท่ากันหน้าท้อง50หาร4ได้12.5ถึงตรงไหนวัดออกไปเลยค่ะติ๊กนะคะนี่ค่ะจากเส้นกลางหน้าวัดออกไปแล้วติ๊กนี่คือเส้นหน้าท้องนะคะคือเส้นหน้าท้องต่อมานะคะเพื่อนๆขาเอวลูกค้าน่ะเล็กเนี่ยตัวนี้เล็กการโค้งนะคะมันจะมีปัญหาการโค้งจะมีปัญหานี่ค่ะเวลาเราโค้งสะโพกเนี่ยเพราะเขามีหน้าท้องเห็นไหมนี่ค่ะมันจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีหน้าท้องนี่ค่ะวางเลยนะคะเขาจะกินในส่วนของเส้นหน้าท้องออกไปฉะนั้นในส่วนของเกล็ดนะคะเราจะเถิบออกไปจาก1นิ้วเพิ่มออกไปอีกสักประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะจะทำเกล็ดใหญ่หน่อยตีทีนี้เขากินเส้นสะโพกเขาในส่วนของเวลาเราโค้งเอวเขากินเส้นหน้าท้องไปแล้วทีนี้เส้นหน้าท้องเขาจะหายไปนะคะสำหรับคนมีหน้าท้องดูไว้นะคะเกล็ดที่เราบวกออกไปตัวนี้ของก้อยเพิ่มออกไป1นิ้วครึ่งฉะนั้นเราก็จะมาทำเกล็ดในส่วนของ1นิ้วครึ่งแบ่งออกให้ได้เท่ากันก็คือข้างละ3กระเบียดนะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่คือ1นิ้วครึ่งเกล็ดนะคะเกล็ดก็จะยาวมาถึงเส้นหน้าท้องนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเกล็ดนะในส่วนที่เขากินไปเวลาเราโค้งเอวตรงนี้หน้าท้องเขาหายไปตรงนี้นะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นการดัดแปลงของช่างนะคะก็จะมาเถิบในส่วนของหน้าท้องที่เขาแหว่งเขาหายไปในส่วนของด้านข้างมาออกตรงกลางเส้นหน้าท้องด้านหน้าวัดออกไปตรงนี้มันแบ่งไปเท่าไหร่นะคะแบ่งไปเท่าไหร่อันนี้ของก้อยแบ่งไปประมาณ1กระเบียดนะคะ1กระเบียดก็จะเถิบออกมาตรงเส้นหน้าท้องกลางตรงนี้นะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะเถิบออกมาเราใช้ไม้บรรทัดโค้งเบาๆนะคะเพื่อนขาตรงจุดนี้นะเนี่ยเพราะว่าเขามีหน้าท้องนี่ค่ะตรงนี้มันเป็นการแก้ไขนะคะแก้ไขแพทเทิร์นแก้ไขหุ่นและสวดทรงของลูกค้านี่ค่ะเราโค้งหาเส้นนี่ค่ะเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้ในส่วนของชิ้นหน้านะคะเนี่ยตรงนี้เขาแหว่งไปเราจะมาเถิบออกตรงนี้แล้วขีดหาเส้นเอวที่เราปรับนะคะไม่งงนะในกรณีที่เราขีดโค้งแล้วมันกินตรงนี้ไปเราจะมาออกตรงนี้ทำไมเราต้องออกตรงนี้ทำไมไม่ใช้เส้นตรงคือเขามีหน้าท้องอะค่ะมันจะยื่นออกไปอย่างนี้เราถึงขีดโค้งไงคะนี่ค่ะเราถึงขีดโค้งไม่งงนะต่อมาเราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่งเอวค่ะนะคะแต่งเอวคนมีหน้าท้องน่ะเราจะต้องระมัดระวังนิดนึงในการสร้างแพทเทิร์นนะคะเราโค้งแต่งเส้นเอวเลยในส่วนของเกล็ดนะคะจะใหญ่กี่นิ้วกี่เซนมันขึ้นอยู่กับเอวกับสะโพกของเรานะบางคนเอวหนาบางคนเอวเล็กสะโพกใหญ่ถ้าเอวเล็กสะโพกใหญ่เราก็จะได้จำนวนเกล็ดตรงนี้ใหญ่ขึ้นบางคนเอวหนาเราก็จะได้จำนวนเกล็ดตรงนี้น้อยไม่ถึงนิ้วก็ได้จะเป็น3กระเบียดหรือว่าครึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่นะคะตรงนี้มันไม่ได้กดบังคับนะต่อมาชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วตรงนี้ไม่งงนะคะเพื่อนๆขาไม่งงนะเพราะว่าเก็บตรงนี้เข้ามันไม่ถึงไงเรากินตรงนี้ไปเราต้องมาออกตรงส่วนของด้านหน้านะคะต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลัง
ยื่นเป้าชิ้นหลังนะคะต่อจากเป้ายื่นหน้าเพื่อนๆเห็นไหมต่อจากเป้ายื่นหน้าออกมาเลยนะคะ3 นิ้วนะคะต่อจากเป้ายื่นหน้าออกมาเลยค่ะ3 นิ้ว3 นิ้วถึงตรงไหนเราขีดเข้มๆตีเส้นนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วเหมือนเดิมนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วเหมือนเดิมจากเส้นกลางหน้าวัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วตีเส้นเอียงแบบนี้นะคะชิ้นหลังแล้วนะคะเพื่อนขาชิ้นหลังแล้วนะนี่ค่ะตีเส้นเพื่อนๆดูนะจากเส้นอันนี้จะไม่เหมือนจะต่างกับกางเกงคนปกตินะจากเส้นกลางหน้าของเราเส้นนี้ถูกต้องไหมจากเส้นกลางหน้าของเราตรงนี้วัดเข้าไป2 นิ้วนะคะจากเส้นกลางหน้าตรงนี้วัดเข้าไป2 นิ้วค่ะแล้วตีเส้นนะคะตีเส้นยาวๆนะคะตีเส้นยาวๆขึ้นไปด้านบนเลยนะคะตีเพื่อนๆอย่าผิดเส้นนะในส่วนของชิ้นหน้าเราจะตีหาเส้นสะโพกเนี่ยเราจะโค้งเป้าตรงนี้ถึงเส้นสะโพกแต่เวลาของชิ้นหลังเราจะตีเส้นยาวหาเส้นเป้าลึกนะคะตียาวๆขึ้นไปด้านบนเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้ขีดติ๊กเวลาเราหาเป้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงจุดนี้เนาะเราจะมาโค้งเป้าหน้านะคะจากมุมฉากตรงนี้วัดขึ้นมา1 นิ้วทำเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะจากมุมฉาก1 นิ้วค่ะนี่ค่ะแล้วเราจะเริ่มโค้งเป้าหลังนะคะตั้งแต่เส้นสะโพกตรงนี้นะนี่ค่ะเราเลื่อนหาให้ได้จังหวะที่เราติ๊กเอาไว้1 นิ้วนะคะเพื่อนๆดูค่ะค่อยๆนะนี่ค่ะเราจะได้โค้งเป้าด้านหลังนะเป้ากางเกงจะได้ไม่เข้าวินนี่ค่ะให้ได้จังหวะนะให้เข้าเป็นถุงแบบว่าให้นอนไม่ได้ให้งออย่างนี้นะให้เขาแบบช้อนก้นเราอย่างนี้ค่ะเวลาใส่กางเกงจะได้ไม่ต้องเข้าวินต่อมาเราโค้งเป้าเสร็จแล้วนะคะเราจะเช็คเป้าการเช็คเป้านะคะเริ่มเช็คตั้งแต่เป้าหน้าก่อนตั้งสายวัดค่ะเริ่มของชิ้นหน้าก่อนนะนี่ค่ะวัดเลยมาถึงเส้นเอวนะคะโค้งเลยหยิบเอาไว้แล้วมาเริ่มต่อจากชิ้นหลังนะคะต่อเลยเป้าของเราที่เรากำหนดขึ้นมาตอนแรกถึงตรงไหนติ๊กตรงนั้นเลยค่ะเป้าของเราที่เรากำหนดถึงตรงไหนติ๊กเลยนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยการเช็คเป้านะคะการเช็คเป้าต่อมาสะโพกด้านหลังนะคะเราจะเริ่มใช้เส้นสีแดงสะโพกหาร4นะคะในส่วนของสะโพกหาร4สะโพก50 นิ้วหาร4ได้ 12.5นะคะได้12.5เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะคะวัดจากเส้นสีแดงนะคะอย่าวัดผิดเส้นนะสะโพกหาร4วัดจากเส้นสีแดงออกไปเท่ากับ 12.5 ติ๊กไว้เข้มๆในส่วนของสะโพกชิ้นหลังเราจะบวกไป1 นิ้วแผ่นชิ้นหลังเราจะมีทั้งหมด2 ชิ้นก็คือขวาและซ้ายถูกไหมคะนี่ค่ะเราจะบวก1 นิ้วฉะนั้น1 นิ้วเราหาร2นะคะก็จะได้ครึ่งนิ้วติ๊กเอาไว้สะโพกที่เราหาร4แล้วบวกเพิ่มไปอีกครึ่งนิ้วนะคะติ๊กเอาไว้แล้วก็บวกเพิ่มไปเลยครึ่งนิ้วนี่คือสิ่งที่เราจะใช้นะคะแล้วตีเส้นตรงตีเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้านะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะต่อมาในส่วนของหน้าท้องก็เช่นกันนะคะหน้าท้องเราวัดจากนะคะจากเส้นสีแดงในส่วนของเส้นหน้าท้องหาร4ได้10จุดหน้าท้อง50 นิ้วหาร4ได้ 12.5 ถึงตรงไหนนี่ค่ะติ๊กประมาณนี้นี่ค่ะติ๊กบวกออกไปครึ่งนิ้วเหมือนสะโพกนะคะบวกไปครึ่งนิ้วของเหมือนสะโพกต่อมาในส่วนของเอวนะคะเส้นเอวนี่ขีดเอาไว้ก่อนในส่วนของเอวนะคะเอว40หาร4ได้10 นิ้ววัดเอียงจากเส้นเป้าที่เราติ๊กเอาไว้ตรงจุดนี้นะวัดเอียงค่ะหาเส้นเอวนะนี่ค่ะติ๊กนี่ค่ะแล้วบวกเกล็ดไปเลยค่ะ1 นิ้วครึ่งหรือเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพื่อนขาเท่าไหร่ก็ได้ที่มันแมทกับเอวและสะโพกของเราตัวนี้ก็จะบวกเกล็ดไป1 นิ้วครึ่ง1 นิ้วก็ได้ครึ่งนิ้วก็ได้นะคะบวกออกไปแล้วเราก็จะโค้งในส่วนของสะโพกนะคะข้างหลังเขาจะดูแปลกๆนะเพื่อนๆดูไหมเห็นสังเกตไหมนี่ค่ะโค้งแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะมองเห็นไหมนี่ค่ะโค้งเลยเราจะเน้นหน้าท้องเป็นหลักนะเพราะว่ากางเกงคนอ้วนมีหน้าท้องนี่ค่ะมันจะแลดูแปลกๆหน่อยพอเราโค้งเสร็จแล้วนะตีเส้นเอียงหาเส้นที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยบางๆจากเส้นที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยหาเส้นที่เราเป้าที่เรากำหนดขึ้นมาแล้วหาร2ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2นะคะหาร2แล้วตีเส้นขนานลงมาเลยค่ะ
นะคะนี่ค่ะตีเส้นเกล็ดเราบวกไปเท่าไหร่เราจะมาแบ่งครึ่งใส่เกล็ดนะคะแบ่งครึ่งตรงนี้ของก้อยบวกไป1นิ้วครึ่งก็จะหาร2ก็จะได้อยู่ที่3กระเบียดข้างละ3กระเบียดนะคะตีเลยนี่ค่ะเกล็ดก็จะยาวอยู่ประมาณเส้นหน้าท้องนะคะนี่ค่ะเกล็ดจะยาวอยู่ที่ประมาณเส้นหน้าท้องนี่ค่ะพอเราตีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะปรับแต่งในส่วนของเกล็ดเดี๋ยวก็จะบอกเรื่องต้นขานะเดี๋ยวจะบอกเรื่องวัดเรื่องต้นขานะคะกางเกงคนอ้วนขีดโค้งแต่งเส้นเอวค่ะในการที่เราโค้งเอวแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเวลาเราโค้งเอวเวลาเราวัดเนี่ยเอวตรงนี้มันจะเกินไปประมาณ1กระเบียดของก้อยตัวนี้10นิ้วถูกไหมเอว40นิ้วหาร4จะได้ทั้งหมด10นิ้วเอาวัดเลยเวลาเราโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยมันจะได้อยู่ที่10นิ้วกับ1กระเบียดมันจะเกินไป1กระเบียดอันนี้ปัดผ่านไปนะคะเดี๋ยวเวลาเราไปตัดขอบโค้งเดี๋ยวก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะจะเหมือนกันเวลาเราปรับแต่งโค้งเส้นเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของเอวที่เราหาร4แล้วเขาจะเกินไปอยู่ที่1กระเบียดรวมกันก็คือ1นิ้วนะคะเวลาเราไปตัดขอบโค้งในส่วนของโค้งของขอบด้านล่างที่เราจะไปเข้ากางเกงตัวนี้เราจะต้องตัดใหญ่กว่าขอบเอวจริงของเรานะ1นิ้วมันจะพอดีกับแพทเทิร์นที่เราสร้างขึ้นมาในส่วนของขอบโค้งด้านบนนะคะก็จะคือในส่วนของเอวจริงของเราก็คือ40นิ้วก็ส่วนที่เขาโค้งรับกับเอวด้านบนของเรานะคะจะมีจำนวนเท่ากับ40นิ้วส่วนด้านล่างที่เขาต่อกับกางเกงตัวนี้มันจะมากกว่าเอวจริงของเรา1นิ้วที่เกินไปข้างละ1กระเบียดนะคะ4ชิ้น1กระเบียด4ก็คือ1นิ้วอันนี้ก็ไปต่อนะไม่งงนะต่อมานะคะในส่วนของโคนขาต้นขาโคนขาโคนอ้วนเราจะต้องเช็คการเช็คต้นขานะคะโคนขาที่เวลาเราวัดเป้าเสร็จนะคะเราจะมาวัดโคนขาก็คือตรงขอบกางเกงชั้นในเรานะคะเราจะวัดรอบต้นขาพอเราวัดเวลาเราจะเช็คนะคะเราเช็คชิ้นหน้าก่อนชิ้นหน้าก็คือเส้นดินสอที่เราโค้งเป้านะคะเพื่อนค่ะเส้นดินสอที่เราโค้งเป้ามาหาเส้นที่เราขีดเข้มๆเราเช็คเลยนะคะเพื่อนขาเช็คเลยนี่ค่ะวัดจากเป้าหน้าก่อนแล้วก็มาต่อตรงด้านหลังสีแดงเส้นโคนขาถึงสีแดงเส้นนี้นะนี่ค่ะวัดในกรณีที่เราวัดโคนขาเราสร้างแบบนี้เสร็จแล้วนะคะให้เข้าเหลือจากโคนขาที่เราวัดปกติประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้วนะคะให้เข้าเหลือนะคะเพราะว่าคนอ้วนอาจจะมีปัญหาอย่าลืมเช็คโคนขานะคะให้เข้าเหลือจากโคนขาที่เราบวกรวมไปประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้วประมาณนั้นนะคะอย่าลืมนะคะคนอ้วนอาจจะมีปัญหาเรื่องต้นขานะหลังจากที่เราเช็คต้นขาโคนขาเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาทำในส่วนของขาด้านล่างในส่วนของขาด้านล่างเป็นเบสิกทั่วไปเราจะทำเป็นขาตรงหรือขาอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงเราจะเก็บในส่วนของขาด้านในเพราะว่าคนอ้วนขาด้านในเขาจะหนีบเขาจะชิดกันในส่วนการโค้งขาตรงนี้คือสำคัญนะมาดูนะคะส่วนตัวก้อยเวลาตัดให้ลูกค้าเป็นกางเกงขาตรงของคนอ้วนนะคะเป็นกางเกงขาตรงของคนอ้วนจากเส้นเป้ายื่นที่เรายื่นออกมาเป็นเส้นตรง3กระเบียดอย่างนี้นะคะมันเป็นเส้นตรงเนาะนี่ค่ะแบบนี้แต่กางเกงของคนอ้วนก็จะเก็บเข้ามา2นิ้วนะคะก็จะเก็บเข้ามา2นิ้วปกติกางเกงทั่วไปที่ก้อยบอกให้เก็บในส่วนของปลายขาออกถ้าเป็นเกงขาตรงนะให้เก็บเข้ามา1นิ้วถูกไหมของคนอ้วนก็จะเก็บเข้ามา2นิ้วแล้วเวลาติ๊กเอาไว้เวลาโค้งนะคะเพื่อนขาเวลาก้อยโค้งเนี่ยชิ้นหน้าก็จะโค้งแบบนี้ใช้โค้งเหมือนกับเราใช้กางเกงขาเล็กนี่ค่ะประมาณนี้นี่คือขาด้านขาตรงของกางเกงคนอ้วนก็จะใช้แบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเส้นตรงของตรงจุดนี้คือเส้นตรงถูกต้องไหมคะคือเส้นตรงนะคะคือเส้นตรงแล้ววัดเข้ามา2นิ้วนะคะวัดเข้ามา2นิ้วแล้วเราใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดนะคะเพื่อนขานี่ค่ะขีดแบบนี้นะนี่คือกางเกงขาตรงอันนี้คือการแปลงกางเกงแล้วนะคะเพื่อนๆขาแปลงกางเกงของคนอ้วนแล้วนะนี่ค่ะจะขีดโค้งลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของด้านข้างเราแค่ตีตรงออกมาปกตินะคะจากเส้นกลางขาวัดหาเส้นสะโพกตรงนี้มันออกไปกี่นิ้วจากจุดนี้นะคะออกไปกี่นิ้วนะคะออกไปกี่นิ้วเราตีตรงลงไปเลยค่ะตีตรงเราจะได้กางเกงทรงตรงของคนอ้วนนะคะนี่ค่ะตีตรงในส่วนของชิ้นหลังก็เช่นกันแล้วเราวัดออกไปเลยค่ะจากจุดนี้ออกไปกี่นิ้วกี่เซนนะคะจากจุดนี้1 นิ้วครึ่ง1 นิ้วครึ่ง
เราก็ตีเป็นเส้นตรงลงไปเราจะได้เป็นกางเกงขาตรงของคนอ้วนนะคะอันนี้เป็นเบสิกนะคะเป็นกางเกงขาตรงขาบานขาอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะคะทีนี้ในส่วนของการทำกางเกงขาเล็กก็ทำเหมือนกับกางเกงทรงปกติที่ค่อยพาสร้างก็คือเราวัดรอบโคนค่ะขอโทษค่ะเราวัดรอบเข่าบวกรวมเรียบร้อยนะคะในส่วนของปลายขาเช่นกันเราวัดรอบปลายขาที่เราบวกรวมที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยมานะคะวัดมาแล้วเรียบร้อยเราก็หาร2นะคะในรอบปลายขาเอาโคนขาก่อนต้นขอโทษค่ะหัวเข่าก่อนนะหัวเข่าวัดรอบหัวเข่าที่บวกรวมแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะหาร2เราจะทำชิ้นหน้าก่อนรอบหัวเข่าหาร2ชิ้นหน้าเราจะลบไป1นิ้วหาร2เสร็จแล้วลบไป1นิ้วนะคะลบ1นิ้วแล้วเราก็หาร2แบบนี้นะคะทำเหมือนชิ้นหน้าทำเหมือนก่อนหน้านั้นนะติ๊กเลยค่ะรอบหัวเข่าหาร2ชิ้นหน้าหาร2เสร็จแล้วลบไป1นิ้วนะคะนี่ค่ะติ๊กปลายขาก็ทำเช่นกันรอบปลายขานะคะรอบปลายขาหาร2ได้เท่าไหร่ลบไป1นิ้วในส่วนของชิ้นหน้านะคะลบไป1นิ้วนะคะนี่ค่ะเราจะให้ชิ้นหน้าเล็กกว่าชิ้นหลังรอบปลายขาหาร2ชิ้นหน้าลบ1นิ้วนะคะหัวรอบเข่าหาร2ชิ้นหน้าลบ1นิ้วแล้วตีลงไปเลยค่ะอันนี้เป็นกางเกงขาเล็กนะเป็นกางเกงขาเล็กนะคะแล้วก็ตีโค้งจากเส้นเป้าอันนี้เป็นกางเกงอีกทรงแล้วนะนี่คือการแปลงกางเกงนะคะจากจุดเป้าหาจุดเข่าจุดปลายขานี่ค่ะนะคะนี่เลยนี่คือการทำชิ้นหน้าก่อนนะคะตรงเส้นสะโพกเวลาเราโค้งเนี่ยให้เขากินเส้นเป้าเข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะนี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะเขากินเข้ามานิดๆหน่อยๆนะตรงนี้เราเกาเส้นเขาให้สวยหน่อยนะคะนี่ค่ะการใช้ไม้บรรทัดนะคะนี่ค่ะขีดเขาลงไปเราทำชิ้นหน้าถูกต้องตั้งแต่แรกในส่วนของรอบเข่าและรอบปลายขาเขาจะพอดีจะไม่มีการผิดพลาดนี่คือชิ้นหน้าที่เราร่างขึ้นมาเสร็จแล้วต่อจากนั้นชิ้นหลังเราวัดจากชิ้นหน้าที่เราขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยออกไปด้านข้าง1นิ้วในส่วนของขาด้านในเราก็วัดออกไป1นิ้วจากชิ้นหน้านะคะจากขาชิ้นหน้าวัดออก1นิ้วจากขาชิ้นหน้าด้านในวัดออก1นิ้วแล้วขีดเลยนะคะแล้วโค้งเลยนี่นะคะเขาจะกินเข้ามานิดๆหน่อยๆนะอันนี้ก็จะโค้งให้ดูนะนี่ค่ะตรงนี้มันจะใช้เทคนิคนิดหน่อยนะนี่ค่ะการโค้งนะคะนี่เป็นกางเกงขาเล็กนะนี่ค่ะกางเกงขาเล็กของคนอ้วนนี่ค่ะเขาหักเขางอเราแต่งเส้นซะนี่ค่ะขาเล็กนะคะต่อมาเราจะมาโค้งในส่วนของขาชิ้นในด้านหลังนะคะนี่ค่ะโค้งแบบนี้นะคะนี่ค่ะขีดโค้งนะให้ได้จังหวะนะคะขีด2จังหวะก็ได้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเราขีดในส่วนของขาด้านในว่าถ้าเพื่อนๆกลัวจะผิดพลาดหรือเราไม่มั่นใจว่าขาโคนขาต้นขาของเราหรือว่ารอบหัวเข่าปลายขาของเราหายไปไหมนะคะเราก็เช็คเลยนะคะเราก็วัดจากชิ้นหน้าเลยวัดชิ้นหน้าก่อนนะอันนี้ค่ะวัดชิ้นหน้าก่อนนี่ค่ะถึงตรงไหนแล้วก็มาต่อกับชิ้นหลังนะคะ22 นิ้วไม่ขาดไม่หายเท่าเดิมถ้าเราคำนวณตอนแรกถูกนะคะในการทำหาของเข่ากางเกงเนี่ยมันจะไม่ผิดถ้าเราล่างขึ้นมาชิ้นหน้าขึ้นมาถูกเนี่ยด้านข้างในส่วนของกางเกงเวลาก้อยสร้างนะคะก็จะเอาออกให้เท่ากันไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าขาด้านในของกางเกงชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะแต่ส่วนของชิ้นหน้าเวลาก้อยลบเสร็จแล้วนะชิ้นหน้าหารเสร็จแล้วก็จะลบไปที่1นิ้วปลายขาต้นหัวเข่าเราเนี่ยทีนี้พอด้านหลังนะเราก็หาร2เสร็จแล้วเราก็บวกไป1นิ้วเพราะว่าชิ้นหน้าเราลบไปแล้วทุกอย่างมันจะลงตัวก็คือจะเท่ากันในส่วนของ
เนี่ยรอบหัวเข่าของเราแล้วรอบปลายขาอันนี้เราที่ก้อยพูดถึงนี่คือหมายถึงกางเกงขาเล็กนะคะกางเกงขาเล็กไม่เกี่ยวกับกางเกงขาตรงนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างกางเกงคนอ้วนแบบเบื้องต้นนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันให้ดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ